U.S. Marines นาวิกโยธินสหรัฐชุดรบชายฝั่งที่ 3 Lateral Combat Team กรมรบชายฝั่งที่ 3 Marine Lateral Regiment กองพลนาวิกโยธินที่ 3 3rd Marine Division และนาวิกโยธินฟิลิปปินส์กองพันนาวิกโยธินชุดยกพลขึ้นบกที่ 10 Philippines Marines Marine Battalion Landing Team 10 หรือคาปยะปาอันที่แปลว่าสันติภาพความสงบสุขดำเนินการฝึกในชั้นการสอนเพื่อทำความคุ้นเคยกับระบบอาวุธในระหว่างการฝึกบาลิกาตัน 2024 ณ Paredes Air Station 29-30 เมษายน 2024 บาลิกาตัน 24 เป็นการฝึกซ้อมรบประจำปีระหว่างกองทัพฟิลิปปินส์และกองทัพสหรัฐถูกออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความสามารถปฏิบัติการร่วมกันของสองฝ่ายสมรรถนะระดับทวิภาคีความเชื่อมั่นและความร่วมมือที่สร้างขึ้นจากประสบการณ์ที่มีร่วมกันมานานหลายทศวรรษ U.S. Marine Corps Corporal Xavier Flores ชาวแคลิฟอร์เนีย Machine Gunner พลยิงปืนกลและ Philippine Marine ดำเนินการฝึกการเข้ายึดครองเร่งด่วนด้วยปืนกล M240 Bravo Medium Machine Gun Sergeant Michael Dahl ชาววอชิงตัน Anti-Tank Missile Gunner พลยิงขีปนาวุธอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังและฟิลิปปินส์มารีนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนการทำความคุ้นเคยกับระบบอาวุธจรวดต่อต้านรถถัง M41 Sabre Improved Target Acquisition System ระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถัง BGM-71 มิสไซล์นำวิถีแบบท่อนำแสงมิสไซล์นำวิถีแบบมีลวดเป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังหนักนำวิถีระบบเส้นลวดผู้ยิงจะเล็งเป้าหมายไว้ก่อนแล้วยิงออกไปจากนั้นต้องคอยใช้กล้องเล็งจับที่เป้าหมายตลอดจนจรวดวิ่งไปชนเส้นลวดคือตัวสื่อสารระหว่างจรวดกับท่อยิงทำให้พลยิงสามารถเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนไปยังเป้าหมายอื่นๆได้ Lance Corporal Philip Catanese ชาวรัฐเมน Machine Gunner Lance Corporal Dominic Bonchi ชาวนิวยอร์ก Rifleman พลปืนเล็กและ Philippine Marinesดำเนินการแข่งขันยิงอาวุธสองฝ่ายของปืนกล M240 Bravo Corporal Jonathan Hort ชาวโคโลราโด Motorman พลยิงเครื่องยิงลูกระเบิดและ Philippine Marines ดำเนินการฝึกยิงเครื่องยิงลูกระเบิดคอบรรจุลูกทางปากลำกล้อง Sergeant Cameron Calhoun ชาว North Carolina Machine Gunner และ Philippine Marineสาธิตการเปลี่ยนลำกล้องปืนกล M240 Bravo Lance Corporal Philip Catanese ชาวรัฐเมน Machine Gunner และ Lance Corporal Dominic Bonchi ชาวนิวยอร์ก Rifleman ดำเนินการเปลี่ยนลำกล้องปืนกล M240 Bravo ในระหว่างการแข่งขันยิงอาวุธสองฝ่าย Lance Corporal Kate Hilker ชาว Arizona Motorman โชว์อุปกรณ์หมวก High Cut Kevlar และที่ครอบหูอุปกรณ์ลดเสียงชนิดสื่อสารได้แก่นาวิกโยธินฟิลิปปินส์ชุดรบชายฝั่งที่ 3 และนาวิกโยธินฟิลิปปินส์แบ่งปันมื้ออาหารหลังจากเข้าร่วมในชั้นการเรียนการทำความคุ้นเคยกับระบบอาวุธกรุงมะนิลา 16 เมษายน 2024 The Armed Forces of the Philippines AFP กองทัพฟิลิปปินส์และทหารสหรัฐจะดำเนินการฝึกที่วนซ้ำมาในครั้งที่ 39 ของบาลิกาตันการฝึกซ้อมรบสองฝ่ายประจำปีครั้งใหญ่ระหว่างสองพันธมิตรตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน ถึง 10 พฤษภาคมการฝึกซ้อมดังกล่าวสนับสนุนโดยตรงต่อสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์โดยยกระดับความร่วมมือทางทหารและความพร้อมระหว่างกองทัพทั้งสองสมาชิกของ AFP และกองทัพสหรัฐมากกว่า 16,000 นายจะฝึกร่วมกันในปีนี้กองทหารจากกองกำลังป้องกันประเทศออสเตรเลีย Australian Defence Forceและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์บาลิกาตันที่กองทัพเรือฝรั่งเศส France Navy จะเข้าร่วมในการฝึกซ้อมในฐานะผู้เข้าร่วมในขณะเดียวกัน 14 ประเทศจะเข้าร่วมโดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการผู้สังเกตการนานาชาติที่ AFP เป็นเจ้าภาพได้แก่บรูไนแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีเกรทบริเตนอินเดียอินโดนีเซียญี่ปุ่นมาเลเซียนิวซีแลนด์ Republic of Korea สิงคโปร์Thailand and Vietnam ในห้วงของการฝึกบาลิกาตัน 2024
ผู้เข้าร่วมจะได้ปฏิบัติภารกิจการรบระหว่างมิติที่ซับซ้อนของขอบเขตซึ่งรวมถึงการรักษาความปลอดภัยทางทะเลกระบวนการในการตรวจจับและการติดตามเป้าหมายการป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธระบบอาวุธปล่อยนำวิถีการป้องกันทางไซเบอร์และปฏิบัติการการข่าวกองทัพเรือฟิลิปปินส์กองทัพเรือสหรัฐและกองทัพเรือฝรั่งเศสจะดำเนินการฝึกซ้อมทางทะเล3ฝ่ายหรือพหุภาคีในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ Exclusive Economic Zone การฝึกบาลิกาตันในปีนี้ตอกย้ำถึงความทุ่มเทอย่างแน่วแน่ของเราในการขยายความสามารถในการปฏิบัติงานและความพร้อมด้วยความร่วมมือกับมิตรสหายหุ้นส่วนและพันธมิตรของเราเสนาธิการกองทัพฟิลิปปินส์ General พลเอกโรมิโอ S. Browner Jr. กล่าวเราร่วมมือกันเร่งความเร็วของการก้าวเดินผ่านไปสู่การเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของเราในด้านความมั่นคงทางทะเลควบคู่ไปกับการเสริมสร้างความสามารถอื่นๆเพื่อที่จะจัดการกับความท้าทายเชิงพลวัตในทุกมิติอย่างมีประสิทธิภาพในแต่ละปีเราทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับผู้นำระดับสูงของ AFP เพื่อทำให้บาลิกาตันมีความท้าทายมากขึ้นในปีนี้เราได้เพิ่มขอบเขตขนาดและความซับซ้อนในทุกมิติ Lieutenant General พลโทวิลเลียม M. Joni Commander of U.S. Marine Corps Forces Pacific ผู้บัญชาการกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกและนายทหารสหรัฐที่รับผิดชอบในการออกแบบวางแผนและดำเนินการฝึกซ้อมกล่าวเรากำลังสร้างความพร้อมทางทหารเต็มย่านของปฏิบัติการผสมและการปฏิบัติการร่วมบาลิกาตันนั้นเป็นสถานที่อันกว้างใหญ่ที่สุดของเราตราบจนกระทั่งบัดนี้บาลิกาตัน 2024 แบ่งออกเป็น 3 แบบฝึกหลักการฝึกซ้อมภาคสนามประกอบด้วยการปฏิบัติการร่วมผสมของการรบระหว่างมิติ 4 ลักษณะภูมิประเทศซึ่งรวมถึงการฝึกเพื่อปกป้องภูมิประเทศที่สำคัญในเกาะลูซอนและปาลาวันเพื่อสนับสนุนการป้องกันดินแดนเคลื่อนที่เร็วในระยะไกลและความสามารถโจมตีที่แม่นยำและใช้ในการกำหนดเป้าหมายภัยคุกคามที่จำลองขึ้นติดตามภัยคุกคามทางอากาศจำลองและกำหนดเป้าหมายด้วยระบบป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธหลายระบบและบูรณาการแพลตฟอร์มทางอากาศและทางบกพหุภาคีเพื่อเพิ่มความตระหนักถึงสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลกองกำลังฝึกซ้อมจะสิ้นสุดโดยการกำหนดเป้าหมายกองกำลังฆ่าศึกจำลองและจมเรือศัตรูการฝึกซ้อมสั่งการและควบคุมประกอบด้วยการฝึกป้องกันทางไซเบอร์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถการป้องกันระดับทวิภาคีที่ปกป้องโครงสร้างพื้นฐานข้อมูลทางทหารและพลเรือนที่สำคัญเจ้าหน้าที่วางแผนการฝึกเพิ่มความสามารถในการวางแผนทวิภาคีโดยการพัฒนาแผนสำหรับการทำซ้ำบาลิกาตันในปีหน้าและการฝึกซ้อมสงครามข่าวสารเปิดฉากอย่างเป็นทางการที่กองกำลังฟิลิปปินส์และสหรัฐเข้าร่วมในเกมสงครามที่ยาวนาน1 สัปดาห์ในวันที่ 1 เมษายนเพื่อประสานขีดความสามารถและพัฒนาทักษะปฏิบัติการด้านข้อมูลของทั้งสองประเทศและสุดท้าย AFP และกองกำลังปฏิบัติการเฉพาะกิจพลเรือนของสหรัฐได้ดำเนินกิจกรรมโครงการช่วยเหลือประชาชน Humanitarian Civic Assistance ในสถานที่ 5 แห่งทางตะวันตกและทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมโดยโครงการต่างๆคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นสุดการฝึกบาลิกาตัน 2024 บุคลากรทางทหารร่วมกันสร้างและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในท้องถิ่นแบ่งปันทักษะทางการแพทย์ในการช่วยชีวิตและกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับชุมชนท้องถิ่นบาลิกาตันเป็นวลีภาษาตากาล็อกที่มีความหมายว่าเคียงบ่าเคียงไหล่ shoulder to shoulder ซึ่งบรรยายถึงจิตวิญญาณของการฝึกประจำปีและมิตรภาพอันใกล้ชิดระหว่างฟิลิปปินส์และสหรัฐอเมริกาบาลิกาตันเป็นมากกว่าการฝึกซ้อมรบมันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นร่วมกันของเราที่มีต่อกันอย่างเป็นรูปธรรมมันสำคัญสำหรับสันติภาพในภูมิภาคมันสำคัญสำหรับเสถียรภาพของภูมิภาคพลโทเจอร์นี่กล่าวเมื่อเราเพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้และการป้องกันร่วมกันเราจะเสริมสร้างความสามารถของเราในการส่งเสริมความมั่นคงในภูมิภาคและปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันของเรา U.S. Marine Corps Video by Corporal Malia Sparks Story by U.S. Embassy Manila สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาณกรุงมะนิลาเรียบเรียงและแปลโดยวานอลีฮันเตอร์